พยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน 2568 ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากและพิษณุโลกอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35